ตอนที่ ประการแรกเราต้องปฏิบัติตามกฎจราจร อิงเธอเตรียมพร้อมหรือยังงั้นเรามาเริ่มกันเถ ได้ อะ ค่ะ คุณครูใต้คะ 6 วิทยุกระจายเสียงของโรงเรียนผู้มุ่งมั่นรักษากฎหมายตัวน้อย อิงทางโรงเรียนมีการจัดการใหม่เธอกลับไปก่อนนะ เธอกลับไปเรียนก่อนนะ ยังมีโอกาสครั้งหน้าอีก พร้อมหรือยังจ๊ะงั้นเริ่มเลย เรียนคุณครูที่เคารพเพื่อนๆที่รัก สวัสดีทุกคนค่ะ ฉันชื่อตงมั่งเหยาจากชั้นป .6 ห้อง 3 วันนี้ฉันอยากชวนทุกคนมาพูดคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อหนึ่งที่สำคัญ การเป็นเยาวชนที่เคารพกฎหมายเพื่อสร้างสังคมที่สงบสุข ชั้นป .6 ห้อง 5 ต้วนอิง เผยแพร่แนวคิดในการเคารพกฎหมายช่วยเหลือคนเหล่านั้น เธอออกไป ถ้าจะทำอะไรนะ่ะ บอกให้ออกไป ฉันชื่อต้นอิงอิง ใครเป็นคนแก้ภาพฉัน ถ้ายอมรับตอนนี้ฉันจะไม่เอาผิดตามกฎหมาย ไม่งั้นจะต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาเอง เธอละเมิดสิทธิในภาพเหมือนและชื่อเสียงของพ่อฉัน ฉันขอให้เธอต้องไปที่สถานีกระจายเสียงของโรงเรียนขอโทษพ่อของฉันภายในวันนี้ กฎหมายแพ่งระบุไว้ว่า องค์กรหรือบุคคลใดก็ตามห้ามไม่ให้ทำให้เสื่อมเสีย หรือทำลาย หรือใช้เทคโนโลยีในการปลอมแปลงหรือวิธีอื่นๆละเมิดสิทธิในภาพเหมือนของผู้อื่นไม่ว่าองค์กรหรือส่วนบุคคลห้ามใช้การดูถูก หรือใส่ร้ายป้ายสีหรือวิธีอื่นๆละเมิดสิทธิในชื่อเสียงของผู้อื่น จะขอบอกพวกเธออย่างจริงจังไว้เลยว่า ตอนนี้พวกเธอไม่ได้ทำผิดกฎโรงเรียน แต่กำลังทำผิดกฎหมายของประเทศ จะให้คำอธิบายไม่ได้เลยเหรอ ขอโทษนะคะคุณทนายเหลย เรื่องการพูดในที่ประชุมโรงเรียนนี่ โดยปกติแล้วนักเรียนทุกห้องเรียนก็จะได้รับโอกาส และแต่ละห้องเรียนก็จะเลือกตัวแทนเอง ทุกคนมีโอกาส ถูกเปลี่ยนตัวกระทันหันเหมือนกัน ใช่ไหมคะ ต่อไปพวกเราจะต้องใส่ใจความรู้สึกของเด็กๆค่ะ ขอโทษนะคะคุณทนายเหลย แล้วการบ้านศิลปะของลูกสาวฉันมันยังไง ใครเป็นคนทำคุณบอกชื่อเข้ามา คุณทนายเหลย สถานการณ์เป็นแบบ บอก นี้ ชื่อ ค่ะ เข้ามาสิคะ การพูดในที่ประชุมโรงเรียนวันนี้เป็นเรื่องการปลูกฝังจิตสำนึกทางกฎหมาย แค่บ ให้ อก เด็ก ชื่อกับฉันมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ คุณทนายเหลยฟั รู้ ง จัก ฉัน ปกป้องเด็กแล้วเหรอ ฉันเอง ตอน ก็ ลูก เป็น ของฉัน แม่ ถูกคนอื่นรังแก คุณกำลังทำอะไร ฉันเข้า อยู่ ใจ ล่ะ ความรู้สึกของคุณดี ฉันทราบว่าเรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจเด็ก ปกติแล้วเราจะไม่ทำแบบนี้ แต่ด้วย สถานการณ์ของหัวหน้าต้วนในตอนนี้ พวกเราก็มีความลำบาก ฉันเข้าใจแล้วค่ะ โรงเรียนของพวกคุณสอนหนังสืออบรม แล้วก็ปกป้องเด็ก ใช่ไหมคะ ขอให้คุณเข้าใจด้วยนะคะ ได้ค่ะ งั้นเราก็ยุติธรรมหน่อยคุณให้เด็กคนนี้ ขอโทษต้นอิงอิง ลูกสาวของต้นหงซานต่อหน้าครูและนักเรียน ทั้งโรงเรียน ไป พ
Chopin Nocturne No. 1 in B flat minor เราออกไปกินข้างนอกกันนะ แม่จะพาไปกินแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ที่ลูกชอบที่สุดไง หยุดรถค่ะ หืม หยุดรถ อิงอิงอย่าเสียใจไปสิ เพื่อนคนนั้นจะต้องมาขอโทษลูกแน่นอน เรื่องนี้ยังไงก็ต้องได้คำตอบให้ลูก กลับบ้านค่ะ ได้ งั้นเรากลับบ้านกัน กลับบ้านพ่อค่ะ ก่อนที่พ่อจะได้ออกมา ลูกต้องกลับบ้านกับแม่ ตอนนี้ลูกอยู่กับแม่นะ ทำไมพ่อกับแม่ถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้หึทำไม เราแยกทางกันแล้ว เพราะพ่อเป็นฆาตกรเหรอคะ ใครบอกว่าเขาเป็น ตอนนี้ครูและเพื่อนๆก็คิดแบบนี้นะ พวกเขาคิดแบบนั้นก็แปลว่ามันถูกแล้วเหรอ เชื่อแม่สิ แม่จะพิสูจน์ด้วยความจริงว่าทุกอย่างที่พวกเขาพูดมันผิดหมด พ่อไม่ใช่ฆาตกร ทำไมถึงยึดจดหมายของหนู ทำไมคะ อิงอิง จดหมายที่มีลวดลายทุกฉบับจะส่งเข้าไปไม่ได้ พ่อจะไม่ได้รับ หนูมีเรื่องอยากบอกพ่อ หนูอยากบอกเขาว่า หนูคิดถึงเขามาก หนูคิดถึงเขามาก อัยการแท้ต้วนเผชิญหน้ากับข้อกล่าวหาฆ่าคน สำนักอัยการให้ความสำคัญกับคดีนี้มาก ทำงาน1 นาที ระวังตัว 60 วินาที วันนี้มาเช้านะ ต้องขอบคุณติงอีที่ทำให้ฉันไม่มาสาย ลำบากคุณแล้วนะ กู้คืนข้อมูลกลับมาได้หรือยัง เรื่องนี้ยังบอกอะไรไม่ได้ค่ะหลีมู่เฟิงบอกฉันว่า คุณสนับสนุนให้เขาไปเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะจากกระจก ช่วงนี้คุณดูสนใจเขา เข้าไปหรือเปล่า ได้รางวัลมาไหม ฉันสนใจคนที่เกี่ยวข้องกับคดีทุกคน คุณด้วย แต่ถ้าเกิดว่า มีคนวิ่งนำหน้ายุคสมัยอยู่ล่ะ พวกเราต่างก็รู้ดี กฎหมายต้องไม่ใช้เล่ห์เหลี่ยม ก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนใช้กฎหมายในทางที่ผิด ถ้าตอนนี้มีโจรร้าย ถือปืนจ่อคุณ จะฆ่าคุณ และข้างมือคุณมีปืนกระบอกหนึ่งคุณจะหยิบไหม
กระสุนจะยิงเข้าร่างน่ะมันแค่ชั่วพริบตา ในช่วงเวลาคับขันระหว่างความเป็นความตาย คุณจะคิดไหมว่าการกระทำของตัวเองถูกกฎหมายไหม คุณกำลังพูดถึงสถานการณ์ที่มันสุดขั้วอย่าเบี่ยงประเด็นสิต้นหงซาน ความคิดเชิญนำมาทำจะนำมาซึ่งความหวัง อยากถามคุณสักคำถาม คุณถามมาสิ ถ้าผู้บังคับใช้กฎหมายไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าละเลยสิทธิของผู้คนในการป้องตัวในยามคับขัน งั้นกฎหมายของเรากำลังคุ้มครองอะไรกันแน่ ปี 2009 ลีมูเฟิงอายการสมรู้ร่วมคิด ลีมูเฟิงต้วนหงสารทำไมถึงขีดชื่อหลี่มู่เฟิงออกล่ะครับ ฉันคิดว่าเขาไม่ใช่คนที่วางแผนทั้งหมดนี้ จะเป็นไปได้ยังไง ตอนนี้ผมกลับรู้สึกว่าเขานี่แหละน่าสงสัย เขาค่อนข้างตรงไปตรงมาเรื่องการให้การเท็จอีกทั้งเขาก็ยอมรับแล้ว บอกว่าตอนนั้นที่ต้นหงซานจัดการคดีแบบนั้นเพื่อช่วยเขา ต่อไปเราควรสืบอะไรครับ ปี 2009 ลีมูเฟิงอายการ โจเต๋อหลง คน ตาย ที่ถูกร้องเรียนสังหารคนที่ร้องเรียนจะบังเอิญหรือเปล่า จดหมายรายงาน พวกเราเปรียบเทียบลายมือในจดหมายร้องเรียนนี้นานแล้วเพราะว่าเป็นลายมือเดียวกัน ยืนยันได้ว่าคนที่เขียนคือผู้ตายโจเต๋อหลง ต่วนหงซานกับลูกความในคดีของตัวเองเมื่อ 14 ปีก่อน เหมยเจิงสนิทสนมกันมากได้ร่วมมือกับเหมยเจิงและเจียงถิงวางแผนฆ่าคนใช้ประโยชน์จากตำแหน่งหน้าที่ตัดสินโทษสถานเบาให้เจียงถิง และจะให้เจียงถิงพ้นผิดด้วยเหตุผลว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบธรรม ฉันมีเบาะแสจะแจ้ง ฉันรู้จักผู้ตายคนนี้ คุณรู้จักพ่อของโจหลีได้ยังไงคะ เพราะเขาคิดมาตลอดว่าฉันเป็นคนทำให้ลูกชายของเขาตาย เจียงถิงแทงจางหยวน7 ครั้ง เรื่องนี้ชวนให้คนสงสัยว่าเป็นการฆาตกรรม ฆาตกรรมเหรอแล้วคนนี้จะแน่ใจได้ยังไงว่าจีนถิงจะต้องฆ่าจางหยวนได้แน่ หรือคุณสงสัยว่าเหมยเจิงกับเจียงถิง จะสมรู้ร่วมคิดกัน ฉันต้องการให้หัวหน้าต้วนมา หัวหน้าต้วนอยู่ไหน หัวหน้าต้วนล่ะ หัวหน้าต้วนอยู่ไหน ป้องกันตัวโดยชอบธรรมรอการสืบค้นและสอบสวนเพิ่มเติม ถ้าไม่มีหลักฐานใหม่ก็จะได้รับการปล่อยตัว นี่คือแผนของคุณสินะ อายการอย่างพวกคุณมีหลักการที่จะหลีกเลี่ยง คุณไม่สามารถรับผิดชอบคดีของฉันได้ คุณดูสิ คดีของเจียงถิง ดึงทุกคนที่มีเจตนาฆ่าเข้ามาไว้ด้วยกันทั้งหมด ดังนั้น หมายความว่าไง เจียงถิงฆ่าจางหยวนอายการคือต้นหงซาน ต้วนหงซานระบุว่าเจียงถิงไม่การป้องกันตัวโดยชอบธรรมโจเต๋อหลงแค้นฝังใจเลยแจ้งความต้วนหงซานไม่ถูกพี่ครับ การที่โจเต๋อหลงแจ้งความหัวหน้าต้วนกับเรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันเป็นแค่ความบังเอิญ ความบังเอิญงั้นเหรอ โลกนี้จะมีความบังเอิญจริงเหรอฉันรู้สึกว่ามีคนวางแผนไว้เนี่ย ใครล่ะครับ ก่อนที่จางหยวนจะบุกเข้ามาในบ้านคุณ ที่บ้านได้มีคนอื่นมาอีกไหม ไม่มี จางหยวนเป็นคนขี้สงสัย เห็นไก่ตัวผู้ ก็ยังรู้สึกว่าสามารถสวมเขาให้เขาได้ คำให้การของเจียงถิงเคยบอกไว้จางหยวนสงสัยว่าเขานอกใจ เพราะคิดว่าบ้านเขามีคนอื่นเข้ามาฉันคิดว่านี่ไม่ใช่คำพูดไร้สาระ แล้วใครล่ะ ขอบคุณนะครับ ค่ะ คุณป้าครับ ตู้จดหมายที่เนี่ยถ้าไม่มีกุญแจก็เปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช่จ้ะ ป้ามี1 ดอก แล้วก็ให้ผู้เช่าไป1 ดอก อ๋อ งั้นป้าคะจะขอถามหน่อยนะคะ ช่วงนี้มีคนมาถามข่าวเกี่ยวกับผู้เช่าบ้างไหมคะ ไม่มีนะ อย่างน้อยในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาก็ไม่มี ไม่มีสักคนเลยเหรอคะ ไม่มีนะ
แล้วพัสดุล่ะคะพัสดุจะส่งมาที่หน้าห้องหรือว่าต้องไปรับที่จุดรับพัสดุคะ พัสดุจะวางไว้หน้าห้องของแต่ละบ้านจ้ะในคอนโดนี้มีแต่คนแก่กับเด็กทั้งนั้นไม่มีใครขโมยหรอก ขอบคุณค่ะป้า อ๋อจ้ะพวกคุณทำงานต่อเถอะ ครับ ขอบคุณนะครับคุณป้า ไม่เป็นไร คุณไม่รู้สึกว่ามันแปลกเหรอ แปลกตรงไหนล่ะ ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน มองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคนที่อยู่บ้านนี้เป็นใครกันแน่แถมเมื่อกี้เขาก็บอกแล้วว่า พัสดุจะถูกส่งขึ้นมาบนตึกโดยตรง งั้น ที่อยู่ของเจียงถิงรั่วไหลไปได้ยังไง ไม่แน่ว่าตอนที่เจียงถิงออกไปข้างนอกอาจจะถูกสะกดรอย เจียงถิงเคยบอกไว้ เขาบอกว่าช่วงหลายเดือนมานี้ เขาไม่ได้ติดต่อกับคนรู้จักเก่าๆเลย เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็แล้ว เปลี่ยนงานก็แล้ว แล้วทำไมถึงเป็นตอนนี้ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ ที่อยู่ของเขาถึงค่อยรั่วไหลออกไปด้วยล่ะ จริงด้วย เจียงถิงบอกเองว่าเขาออกจากบ้านมาหลายเดือนแล้ว และตลอดหลายเดือนมานี้เขาก็ปลอดภัยดี แล้วทำไมตอนนี้จางหยวนถึงตามหาเขาเจอได้ล่ะ นั่นสิทำไมกันนะ จะเป็นไปได้ไหมว่ามีใครอีกคนเอาที่อยู่ไปบอกจางหยวน ในที่สุดก็ฉลาดแล้วเหรอ น่าจะมีบุคคลที่สาม แล้วบุคคลที่3คนนี้จะเป็นใครกันแน่นะ ผมได้อ่านบันทึกก่อนหน้านี้ คุณเคยพูดว่าจ้างหยวนคิดว่า คุณไม่ได้เป็นคนทำอาหารเย็นทำไมถึงพูดแบบนั้นครับ เขาบอกว่า ฉันทำหน่อไม้ฝรั่งไม่เคยปอกเปลือก ไม่นะเจียงถิงยังเคยบอกว่า วันนั้นที่จางหยวนทำร้ายเขา เพราะเขาพบว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำหน่อไม้ฝรั่งนั่น เพราะก่อนนี้เวลาเขาทำหน่อไม้ฝรั่งจะไม่ปอกเปลือก แต่หน่อไม้ฝรั่งจานนั้นถูกปอกเปลือกมาแล้ว นิสัยการทำอาหารของคนเราจู่ๆจะเปลี่ยนไปในวันเดียวได้ยังไงกันล่ะ มีคนอื่นช่วยทำอาหารให้เขาสินะครับ ฉะนั้นคดีของเจียงถิงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน มีคนวางแผนให้เขา ใครเป็นคนวางแผนล่ะ ฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าใคร มันก็ต้องสืบสิ ใคร สืบ สำนักอัยการพลเรือนเขตหวี่เหยียนเมืองอู่เหยียน รับหนังสือแจ้งคดี ถ้านอนไม่หลับจริง ๆ ก็กดจุดตรงง่ามมือข้างซ้ายได้ มันจะช่วยให้นอนหลับ ฉันเห็นว่าคุณมีรอยคล้ำใต้ตาชัดเจนมาก นอนไม่ค่อยหลับเหรอ ตามหลักการถอนตัวแล้ว คุณไม่สามารถสับสนคดีของฉันได้ สำนักอัยการตัดสินว่า ฉันไม่จำเป็นต้องถอนตัว เริ่มกันเถอะ นี่คือที่วางมีดบ้านคุณใช่ไหม ใช่ค่ะ มีดผลไม้เล่มนั้นถูกวางอยู่บนโต๊ะอาหาร ตอนนั้นฉันตกใจมาก ฉันหมายถึงอีกเล่มค่ะ เล่มนี้คือมีดที่คุณใช้ฆ่าจางหยวน ส่วนเล่มนี้คือมีดที่คุณซื้อมาใหม่ ใช่ไหมคะเท่าแก่ที่ขายมีดให้คุณยังจำคุณได้ด้วย คุณรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงจำคุณได้ เขาบอกว่า ตอนนั้นคุณขอให้เขารับมีดเล่มนี้ให้คมมากๆ เพราะอะไรกันคะ เพราะว่า เพราะว่ามีดเล่มนั้นพังแล้ว คุณเลยต้องซื้อเล่มใหม่ มีดเล่มนั้นพังแล้ว ฉันก็เลยไปซื้อเล่มใหม่มา ฉันก็แค่ซื้อมีดเล่มใหม่ แค่นี้จะใช้เป็นหลักฐานได้เหรอ แล้วฉันก็ไม่ได้ใช้มีดเล่มนี้ซะหน่อย ฉันอยากรู้แรงจูงใจของคุณ ถ้าคุณไม่ได้วางแผนจะฆ่า แล้วทำไมถึงต้องรับมีดนี้ให้คมขนาดนี้ด้วยล่ะ คุณคิดจะทำอะไร
ฉันเปลี่ยนคำถาม ใครทำหน่อไม้ฝรั่ง ฉันทำเองค่ะ คุณทำเองเหรอเมื่อก่อนเวลาคุณทำหน่อไม้ฝรั่งไม่เคยปอกเปลือกแต่เฉพาะวันที่จางหยวนมา คุณกลับปอกเปลือกมัน คุณคิดว่าสมเหตุสมผลไหมฉันจะถามคุณอีกครั้ง ใครเป็นคนทำ หน่อไม้นี้ทำได้อร่อยดีนะ น่าเสียดายที่เธอไม่ใช่คนทำ มา กินด้วยกันสิ กินหน่อยสิ มาสิ เธอลองชิมหน่อยมันตัวดีนี่ เจียงถิง คุณแทงจางหยวน7 ครั้ง เกินกว่าขอบเขตของการป้องกันตัว การจะระบุว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบทำนั้นยากมาก ถ้าคุณยังยืนยันแบบนี้ต่อไป คุณก็จะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไป คุณไม่อยากเจอลูกคุณแล้วเหรอคะฉันบอกคุณได้ว่า คดีมีข้อสงสัยเยอะมาก คุณเองก็น่าจะรู้ดีนะ ถ้าคุณยังมีอะไรที่ยังไม่ได้บอก หรือมีอะไรที่อยากจะพูด ก็ควรบอกฉันตอนนี้ค่ะ มันยังไม่สายเกินไป คุณอยากให้ฉันพูดอะไร พูดความจริง บอกความจริง บอกว่าที่ฆ่าจางหยวนแล้วอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบทำเป็นเพราะมีคนวางแผนให้ ไม่มีใครช่วยฉันวางแผน จางหยวนทำร้ายฉัน ฉันต้องโต้กลับ ฉันป้องกันตัวโดยชอบธรรม ได้ค่ะงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ รองอัยการฟางคะคุณใส่ชุดนี้ สวยจังเลยค่ะ หัวหน้าห้องกระโปรงที่เธอใส่เป็นพิธีกรวันนี้สวยมาก ใช่ นั่นสิ สวยมากจ ฟัง ริง หลิงยวนทำไมเธอใส่ชุดเหมือนหัวหน้าห้องเลยล่ะ ฟางหลิงยวน เธอใส่ชุดนี้แล้วสวยมาก ใช่ ๆ ใช่ชะมัดเลย รองอัยการฟางครับ รองอัยการฟาง ไปกันเถอะ สถานกักกันเมืองอู่เหยียน ถ้าคุณไม่ได้วางแผนจะฆ่า แล้วทำไมถึงต้องรับมีดนี่ให้คมขนาดนี้ด้วยล่ะ คุณคิดจะทำอะไร เจียงถิง คุณแทงจางหยวน7 ครั้ง เกินกว่าขอบเขตของการป้องกันตัว การจะระบุว่าเป็นการป้องกันตัวโดยชอบทำนั้นยากมาก คดีมีข้อสงสัยเยอะมาก คุณเองก็น่าจะรู้ดีนะ ไม่อยากเจอลูกแล้วเหรอ ตำรวจลินคะ ฉันอยากจะขอให้ทนายช่วย ทนายเลย ขอรบกวนคุณแล้วนะคะ มาพบต้นหงซานเหรอครับ คนอื่นค่ะ ฉันคิดว่าคนเองก็น่าจะรู้ดีว่า ต้นหงซานเป็นอดีตสามีฉัน ช่วงนี้เขาก็เพิ่งเข้าไปพัวพันกับคดี ฉันเลยทุ่มเทให้คดีเขาเต็มที่ อาจจะช่วยคดีอื่นได้ไม่มาก ปฏิเสธสินะ จริงๆ แล้วคดีของคุณไม่ยาก เพียงแต่บังเอิญไปเกี่ยวข้องกับคดีอื่นเท่านั้น ฉันคิดว่าผ่านไปอีกไม่กี่วัน ก็น่าจะได้ข้อสรุปในคดีคุณแล้ว ฉันเข้ามาช่วยช้าเกินไป คงช่วยได้ไม่มาก ทนายเลย อย่าบอกว่าคุณไม่รู้นะคะว่า ฉันกับหัวหน้าต้วนจริงๆ แล้วก็อยู่ในเรือลำเดียวกัน
ฉันทำไปเพื่อป้องกันตัวเองถึงได้ฆ่าสามี หัวหน้าต้วนบอกว่าฉันป้องกันตัวโดยชอบธรรม ถ้าฉันเดาไม่ผิดเพราะหัวหน้าต้วนถูกคนร้องเรียนถึงได้เกิดเรื่องต่างๆตามมา ถ้าสุดท้ายแล้ว ฉันถูกตัดสินว่าฆ่าคนโดยเจตนา แล้วหัวหน้าต้นจะเป็นยังไงล่ะคะ นั่นก็แสดงว่าการร้องเรียนเป็นเรื่องจริง ต้นหงซานก็จะแก้ต่างไม่ได้ งั้นถ้าฉันป้องกันตัวโดยชอบทำจริงๆ มันก็จะต่างกันไปนะคะ หัวหน้าต้วนไม่ได้ทำผิด เขาก็ไม่ต้องสนใจเรื่องร้องเรียนอะไร เขาเป็นผู้บริสุทธิ์ น่าเสียดายจังค่ะ คุณคิดได้ชัดเจนขนาดนี้ ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองตกอยู่ในสภาพนี้ คุณบอกว่าสามีคุณทำร้ายร่างกายคุณทรมานมาโดยตลอด แล้วทำไมถึงต้องทนล่ะ ทำไมไม่แก้ปัญหา ต้องฆ่าเขาเท่านั้นเหรอ ฉันจะบอกคุณให้นะ ผู้ชายที่ทำร้ายภรรยาสมควรตายแล้ว ห้องสอบปากคำ2เจียงถิงขอให้คุณเป็นทนายให้เหรอ ตอนนี้ฉันเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขา เขาก็ต้องยึดฉันไว้ แต่สถานการณ์ของเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าคุณ แผลจากการแทงเป็นปัญหายากที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นในภาพจำของทุกคน เขาก็จะเป็นเมียที่ฆ่าผัวด้วยความโหดร้าย เจียงถิงมีลักษณะของกลุ่มอาการผู้หญิงที่ถูกทำร้าย ในสังคมนี้เรื่องความรุนแรงในครอบครัวก็มักจะสร้างความเห็นใจและรู้สึกร่วมได้ง่าย จะว่าความคดีให้ชนะก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพียงแต่เวลาน้อยไป คุณเชื่อว่าเขาตกเป็นเหยื่อไหม การตรวจสอบสภาพจิตใจ บาดแผล การสอบปากคำห่วงโซ่หลักฐานที่สมบูรณ์ขนาดนี้ ยังพิสูจน์ไม่ได้อีกเหรอ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง คอยดูฟางหลิงยวนไว้ด้วย ฟางหลิงยวน เขาเป็นอัยการเจ้าของคดี มีอะไรเหรอ ไม่ใช่ผม แต่เป็นเจียงถิงต่างหาก เจียงถิงอีกแล้วเหรอ ผมรู้สึกว่าเขาพยายามจะเร่งให้เจียงถิงมีความผิด ฉันจะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ คุณอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบและฟ้องร้องของอัยการ ตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าคุณป้องกันตัวโดยชอบธรรมทำไมคุณถึงคิดว่าคุณจะได้รับการปล่อยตัวล่ะ พวกเขาบอกฉันว่ามีพยานที่เห็นเหตุการณ์ พยานและคำให้การจะทำร้ายคุณ ไม่มีทาง ไม่มีทาง พวกเขา2 คนเรียนที่โรงเรียนมัธยมที่ 3ด้วยกัน ต้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกันแน่ๆสินะ ถ้าเราสามารถพบความลับระหว่างฟางหลิงยวนกับเจียงถิงได้ ทั้ง3 คดีนี้ ก็อาจจะมีผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งก็ได้ ช่วงนี้อิงเป็นยังไงบ้าง มีใครรังแกลูก หรือกีดกันลูกที่โรงเรียน เพราะเรื่องของผมหรือเปล่า เด็กคนนี้ เหมือนทั้งคุณแล้วก็ฉันดื้อจะตายแต่ก็ยังเข้มแข็งมาก เขาไม่ยอมล้มง่ายๆหรอก ถ้าโมโหเขาก็จะโต้กลับ ลูกสาวคุณน่าจะเข้าใจดี โรงเรียนมัธยมอู่เหยียนที่ 3 นักเรียนใหม่ม .4 เข้ามาดูสิ ความทรงจำเก่าๆเกี่ยวกับหอพักโรงเรียนมัธยมที่ 3
รองอัยการฟางจบจากโรงเรียนมัธยมอู่เยียนที่ ใช่ค่ะทำไมเหรอ 3 ตอนอยู่โรงเรียนรู้จักเจียนถิงกับจางหยวนไหม ไม่สนิท แชร์ความทรงจำในปี 2010 ที่โรงเรียนมัธยมที่ 3 ภาพหมู่โรงเรียนมัธยมที่ 3 ชั้นม .6 ห้อง 4 ปี 2010 วันนี้คุณมาได้เวลาพอดีเลยช่วยผม เดี๋ยว ค้นหาห เดี๋ยว น่ ก่ อ อย นค่ะ เกี่ยวกับคดีหรือเปล่า เกี่ยวสิ งั้นฉันช่วยคุณไม่ได้หรอกคุณทำเองเลยค่ะ เดี๋ยวสิคุณช่วยผมหน่อยสิ ภาพหมู่โรงเรียนมัธยมที่ 3 ชั้นม .6 ห้อง 4 ปี 2010 我不可能懂你的伤痛，虽不知道如何安慰，但陪伴或许有用。只愿此刻风和时间能带走你的迷雾，我依然在你左右，像星光守着夜空。曾想靠近，怕太过用力，让你更难平静，不去打扰你的沉默，只静静守候。我只